วัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนสู้โรคสดใหม่ทุกเรื่องเพื่อสุขภาพดีที่ไทย PBS สถานีรักสุขภาพค่ะคุณผู้ชมสามารถส่งคำถามหรือว่าแสดงความคิดเห็นมาหาเราได้ผ่านทาง Line แอดไทย PBS หรือว่าจะเข้าไปที่แฟนเพจคนสู้โรคก็ได้ค่ะผู้โชคดีที่ส่งคำถามมาหาเรามีของที่ระลึกมอบให้จากทางรายการด้วยและคุณผู้ชมนะคะก็สามารถที่จะติดตามรายการสดไปพร้อมๆกันได้ผ่านทาง Facebook Live ของไทย PBS ค่ะตอนนี้นะคะก็มี QR Code ขึ้นอยู่ที่หน้าจอสามารถแอดเข้ามาส่งคำถามเข้ามากันได้เลยนะคะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมหลายๆคนนะคะเคยสังเกตตัวเองไหมคะว่าเราเคยมีอาการแบบนี้หรือเปล่าเวลาที่แปรงฟันแล้วเลือดออกตามไรฟันคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าสัญญาณนี้นะคะอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าเรากำลังมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพช่องปากก็ได้ค่ะวันนี้เรามาร่วมพูดคุยกับทันตแพทย์กฤษณะพลอยบุตรแอดมินเพจใกล้หมอฟันกันค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะพอพูดถึงเรื่องของแปรงฟันนะคะแล้วมีเลือดออกตามไรฟันต้องบอกว่าต้นอ้อก็เคยเป็นเหมือนกันนะคะคือการที่เราเลือดออกตามไรฟันแบบนี้เวลาแปรงฟันอันตรายไหมคะจริงๆมันก็ถามว่าอันตรายไหมก็คงไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าถามว่ามันเป็นสัญญาณที่ผิดปกติแน่นอนเพราะว่าปกติแล้วเราแปรงฟันเราไม่ควรจะมีเลือดออกใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยถ้าแปรงฟันแล้วมีเลือดออกอาจจะต้องกลับมาคิดหนึ่งว่ามันมีอะไรหรือเปล่าแสดงว่าคือไม่อันตรายแต่ว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างที่อยู่ในช่องปากของเราก็ได้ค่ะนั่นแบบนี้คือเวลาที่เราเลือดออกตามไรฟันเป็นเพราะว่าอะไรบ้างอะคะสาเหตุใหญ่ๆนะครับที่ผมเจอกับคนไข้ก็คือการแปรงฟันที่ไม่สะอาดก็คือมีการอักเสบของเหงือกอักเสบก็คือเกิดจากการแปรงฟันแล้วมันมีคราบแผ่นคราบจุลินทรีย์เกาะบนผิวฟันบางคนแปรงเนี่ยอาจจะแปรงแค่ผิวหน้าฟันแต่ไม่ได้โดนขอบเหงือกใช่ไหมฮะเวลาเราวางแปรงเราควรจะวางไว้ที่ขอบเหงือกแล้วปัดลงมาถ้าเป็นฟันบนแล้วฟันล่างวางไว้ที่ขอบเหงือกแล้วปัดขึ้นทำให้แผ่นคราบจุลินทรีย์หรือคราบพลับที่เราได้ยินในโฆษณาทั่วไปอ่ะมันก็จะมีแบคทีเรียอยู่แผ่นคราบจุลินทรีย์เหล่านี้ถ้าเราแปรงไม่ได้เนี่ยแผ่นคราบจุลินทรีย์ที่มีแบคทีเรียก็จะไปรบกวนเหงือกพอรบกวนเหงือกเสร็จก็ทำให้เหงือกอักเสบเหงือกอักเสบก็คล้ายๆกับสิวอักเสบคือมันมีอาจจะแบบแตะและมีเลือดเจ็บๆหน่อยแล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นการอักเสบที่เราเกิดขึ้นโดยปกติดังนั้นเนี่ยถ้าแปรงฟันแล้วมีเลือดออกก็ควรจะแปรงเอาพวกแผ่นคราบจุลินทรีย์ออกไปก่อนให้สะอาดบางท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าแปรงฟันแล้วมีเลือดออกก็ไม่แปรงตรงนั้นเลยไม่ใช่นั้นถ้าการแปรงฟันแล้วมีเลือดออกก็แสดงว่าอาจจะมีแผ่นคราบจุลินทรีย์หรือมีคราบอาหารอยู่อาจจะต้องทำความสะอาดให้ได้มากขึ้นหรือทำความสะอาดให้ดีขึ้นแล้วรอดูว่าสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์เลือดออกนั้นหายหรือเปล่าถ้าอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์เลือดที่ออกยังไม่หายแล้วค่ะก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆเช่นอาจจะมีการสะสมของหินปูนที่เราเรียกกันก็คือแผ่นคราบจุลินทรีย์ถ้ามีการสะสมนานๆเราแปลงไม่ได้เลยตรงนั้นมันก็จะมีการสะสมของแคลเซียมกับฟอสฟอรัสในน้ำลายทำให้เกิดเป็นหินปูนเกาะบนผิวฟันโดยเฉพาะบริเวณขอบเหงือกแล้วก็ใต้เหงือกนั้นถ้ามีหินปูนเกาะบนผิวฟันเมื่อไหร่เนี่ยแผ่นคราบจุลินทรีย์ก็จะสะสมง่ายขึ้นเพราะหินปูนเป็นไงฮะผิวมันเป็นขรุขระผิวขรุขระเนี่ยคิดถึงที่บ้านถ้าบ้านไหนมีผนังที่เป็นขรุขระมากๆฝุ่นเกาะง่ายไหมฮะง่ายมากเลยค่ะง่ายมากแผ่นคราบจุลินทรีย์ก็เหมือนกันถ้ามันมีหินปูนเกาะอยู่เนี่ยพวกแผ่นคราบจุลินทรีย์แบคทีเรียหรือเศษอาหารก็จะไปเกาะง่ายขึ้นก็จะมีการทำให้เกิดการอักเสบของเหงือกมากขึ้นนั้นอย่างนี้คือโรคเหงือกอักเสบหรือว่าการที่อักเสบของเหงือกมันมีอาการเป็นยังไงบ้างคะก็คือจะมีอาการคือเหงือกเนี่ยจะบวมแดงเหงือกไม่เป็นสีชมพูนะครับก็ต้องสังเกตเหงือกตัวเองแล้วก็จะไม่แนบชิดไปกับผิวฟันก็จะเปิดนิดนึงบวมๆเต่งๆแตะนิดนึงมีเลือดออกและที่สำคัญคือเป็นบ่อกเกิดของกลิ่นปากที่หลายคนที่มีกลิ่นปากนี่อาจจะมีส่วนนี้ด้วยไหมคะนี้ถ้าลองแปรงให้สะอาดแล้วประมาณ 1-2 อาทิตย์ทบทวนการแปรงฟันแบบขยับปัดแล้วก็ถ้าแปรงแห้งได้ก็จะดีมากแปรงแห้งนี่คือยังไงนะคะก็คือบ้วนน้ำให้น้อยที่สุดหลังจากแปรงนะครับแล้วก็ทัก 1-2 อาทิตย์ถ้ายังมีเลือดออกอยู่ก็อาจจะต้องพบทันตแพทย์เพราะอาจจะมีหินปูนใต้เหงือกอยู่ซึ่งการแปรงแรงๆเนี่ยไม่สามารถเอาออกได้บางคนคิดว่าเราต้องแปรงแรงๆเพื่อจะเอาหินปูนออกเป็นไปไม่ได้ต้องพบทันตแพทย์นะครับเพื่อจะขูดหินปูนค่ะนั่นแบบนี้คือพอเรารู้แล้วว่าหลังจาก2 อาทิตย์ไปเลือดเราก็ยังออกอยู่ไปพบทันตแพทย์แล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดเป็นโรคอะไรตามมาค่ะคือโรคเหงือกอักเสบเนี่ยก็คือมันเป็นการอักเสบของเหงือกแต่อย่าลืมไปว่าเหมือนกับว่าฟันก็เหมือนต้นไม้การที่ฟันจะอยู่ได้เนี่ยต้องมีดินใช่ไหมฮะเหงือกก็เหมือนกับหน้าดิน
ส่วนข้างใต้เหงือกเนี่ยก็จะมีกระดูกรอบๆฟันทำให้ฟันแข็งแรง ฟันไม่มีการขยับหรือโยก ค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยคือ ค่ะ 1 มีเลือดออกแปลงไม่สะอาดเป็นโรคเหงือกอักเสบ โอ้โห มันก็อาจจะทำให้เกิดการสะสมของแผ่นคาบจุลินทรีย์ลงไปใต้เหงือกลึก ค่ะ ๆ ร่วมกับแบคทีเรีย ค่ะ ถ้ามีปัจจัยเช่น พันธุกรรม ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เคยเป็นรัมมานาต โรคเนี้ยฮะ ค่ะ โรคที่รุนแรงกว่าโรคเหงือกอักเสบ ก็คือมันจะมีการทำลายกระดูก ค่ะ รอบๆฟัน ค่ะ ทำให้ฟันโยก ต้นไม้ที่ไม่มีดิน มีการทำลายกระดูก ฟันก็จะโยก อันนี้คือโรครัมมานาตหรือปริทันอักเสบ ค่ะ ก็จะมีปัจจัยเช่น พันธุกรรม คุณพ่อคุณแม่เคยเป็นรัมมานาตมาก่อน ฟันโยก แล้วก็คนที่สูบบุหรี่จัด จะเป็นรัมมานาตง่ายกว่าคนอื่น แล้วก็คนไข้ที่เป็นเบาหวานที่ไม่สามารถควบคุมได้ ค่ะ ก็จะเป็นรัมมานาต โอ้โห แต่นี่ปัจจัยอื่น ๆ หรือคนไข้ที่มีภูมิคุ้มกันที่บกพร่อง ค่ะ ก็จะเป็นรัมมานาตคือสามารถเปลี่ยนจากโรคเหงือกอักเสบให้มีการทำลายกระดูกรอบๆฟันจนฟันโยกได้เขาเรียกรัมมานาต คุณหมอคะนั่นแบบนี้เราจะป้องกันไม่ให้เลือดออกบริเวณเหงือกหรือว่าไรฟันยังไงได้บ้างคะ คือจะบอกว่าบางท่านเนี่ยตกใจว่าแปรงฟันแล้วมีเลือดออก ใช่ ก็อย่าเพิ่งตกใจไปพยายาม ค่ะ แปรงให้สะอาดเพราะว่าเลือดออกเหล่านี้อาจจะเกิดจากความเครียด อาจจะเกิดจากการที่เรานอนพักผ่อนน้อยแปรงไม่สะอาดในบริเวณตำแหน่งนั้น ค่ะ คิดดูทำงานมาเหนื่อยๆพอทำงานมาเหนื่อยเสร็จแปรงแต่ตรงนี้ลืมแปรงมันก็จะมีเลือดออกในช่วงนั้น ค่ะ ก็พยายามแปรงทบทวนการแปรงใหม่ อืม แล้วก็ในคนไข้ที่แปรงแรงๆบางครั้งลืมตัว รีบค่ะ รีบแปล แล้ ง วก็ แรง ชิน แปลง มา แร ก ง ใน แล้ว การ ใช้ แปล แปรง ง ขนแข็งมากๆ ค่ะ มันก็ทำให้เหงือกเนี่ยเป็นแผลแล้วเลือดออกง่าย ค่ะ ก็ต้องกลับมาทบทวนเหล่านี้ หรืออาจจะเป็นคนที่เหมือนเป็นสุภาพสตรีที่ช่วงมีประจำเดือนปากแห้งฮอร์โมนเปลี่ยน ก็จะมีเลือดออกง่ายเหมือนกันในช่วงนั้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องคุมการแปลงให้สะอาดก่อน ค่ะ นะครับหรือคนไข้คนที่ตั้งครรภ์ในช่วงตั้งครรภ์เนี่ย ค่ะ ก็จะมีฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงทำให้มีเลือดออกง่ายกว่าปกติ โอ้โห ก็คือจริง ๆ แล้วการที่เราเลือดออกที่ไรฟันมีหลายสาเหตุมากๆ แต่สิ่งที่สามารถป้องกันได้ก็คือการที่เราแปรงฟันอย่างถูกวิธี แล้วก็แปรงปัดลง เบาๆปัดลง แปรงแบบเบาๆด้วย เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องมาดูก่อนว่าพฤติกรรมในการแปรงฟันของเราเป็นอย่างไรบ้าง ใช่ ถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะยังมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของเลือดออกตามไรฟันอยู่ อยากจะรู้วิธีการรักษาทำอย่างไรบ้างนะคะ ก็สามารถส่งคำถามมาหาเราได้ผ่านทาง Line @ThaiPBS หรือว่าจะส่งมาทางแฟนเพจคนสู้โรคก็ได้ เราจะกลับมาตอบคำถามให้คุณผู้ชมในช่วงท้ายรายการนะคะ ตอนนี้มีสิ่งดีๆรอคุณผู้ชมอยู่ช่วงปรับก่อนป่วยและฟิตไปด้วยกันค่ะ ช่วงปรับก่อนป่วยวันนี้ค่ะปริ้นพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารไทยลื้อที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพด้วยค่ะ และตอนนี้ค่ะปริ้นก็อยู่กับพี่จันฟองนะคะ ซึ่งเป็นผู้สืบทอดตำรับร้านของป้าจิ๋งนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นอยากจะให้พี่จันฟองแนะนำก่อนนะคะว่าข้าวแรมฟืนคืออะไร มันเป็นอาหารที่อาหารไทยลื้อนะคะ อืม อ่าจริงๆก็น่าจะเป็นลื้อไทยใหญ่เพราะว่าคุณแม่เองก็เป็นไทยใหญ่ ค่ะ ค่ะ อืมหน้าตามันเป็นยังไงคะข้าวแรมฟืนก็คืออยู่เหมือนอยู่ตรงหน้าปริ้นนี่เลยใช่ไหมคะ ค่ะ อันนี้คือปรุงสำเร็จแล้ว ปรุงสำเร็จแล้ว เห็นว่าเป็นแป้งสี่เหลี่ยมนี่มันคืออะไรอะคะ ตัวแป้งตัวเนื้อของมันจะทำด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะกวนแบบขนมกวนทั่วไป ค่ะ ทิ้งให้มันแข็งตัวนะคะ ค่ะ ทีนี้ที่คำว่าแรมฟืนนะจริง ๆ แต่ก่อนเรียกว่าข้าวแรมคืนก็คือทิ้งไว้1 คืนเพื่อให้แป้งมันแข็งตัว อ๋อ แล้วมันก็เพี้ยนมาค่ะเป็น ค่ะ ข้าวแรมฟืน เป็นข้าวแรมฟืน ค่ะ การรับประทานล่ะคะพี่จันฟองต้องผสมอะไรยังไงบ้างหูข้างหน้านี้เต็มเลย เริ่มตั้งแต่น้ำนะ ค่ะ คะก็จะมีน้ำอยู่3 รสนะคะ ค่ะ เริ่มที่น้ำหวานนะคะ อ่า อันนี้จะมี น้ำหวาน รสหวานทำจากน้ำอ้อยนะคะเพราะว่าเชียงคำเรานี่จะมีน้ำอ้อยที่เป็นก้อน ค่ะ น้ำที่2นี่ก็คือจะออกเค็มนะคะ อ๋อทำมาจากอะไร ทำจากเต้าเจี้ยวแล้วก็เต้าหู้ยี้ อืม นะคะ ค่ะ ผสมกับน้ำต้มสุกน ค่ะ ค่ะแล้วปรุงรส ค่ะ แล้วก็น้ำผักกาดดอง น้ำผักกาดดอง น้ำผักดองประมาณ อันนี้จะให้รสชาติแบบ เปรี้ยว เปรี้ยว ค่ะ
อ๋อ ให้ เขาเรียกว่า ให้สชติเปรี้ยว มีทั้งหวานเค็มเปรี้ยวอยู่ในนี้เลย แล้วยังไงคะน้ำสามรสนี้คือเอามาผสมกัน เอามา หร ผ คะ สมกัน อ๋อ ก็คือรสมันก็จะออกมาแบบ สามรส ค่ะ มีหลายคนเขาบอกว่ารสคล้ายก๋วยเตี๋ยวต้มย อืม ำทีนี้ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีตั้งแต่ขิงนะคะขิง ค่ะ บดแล้วก็ถั่วลิสงคั่ว ค่ะ แล้วก็บดนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่ง อืม แล้วก็พริกคั่วนะ พริก คะ คั่ว กับกระเทียม แล้วเวลาที่จะเอามาคลุกนี่ก็คือเอาทุกอย่างมารวมกัน ค่ะ แล้วก็มีถั่วงอก ถั่วงอกหรือถั่วฝักยาวก็ได้ ปิ้นสังเกตว่าไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะพี่จันฟอง เป็นแบบมังสวิรัติ ค่ะใช่ แล้วนอกจากจะทานแบบนี้เห็นว่าสามารถเอาเส้นก๋วยเตี๋ยว ค่ะ มาผสมก็ได้ มาลองชิมกันดีกว่านะคะ ว่ารสชาติข้าวแรมฟืนเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ มาอืมน้ำซุปอร่อยมาก ค่ะ เปรี้ยวหวานกำลังดี ค่ะ นะคะ แล้วก็เจ้าตัวแป้งนี่ก็นิ่มไม่แข็งเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วย ทุกอย่างนี่คือเข้ากันดีมาก อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือข้าวแรมฟืนแบบต้นตำรับที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะคะ ต้องขอบคุณพี่จันฟองมากๆที่มาแนะนำนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ คุณผู้ชมคะยังมีเมนูไทยลื้อเพื่อสุขภาพอีกหลายเมนูเลย จะเป็นอะไรเดี๋ยวตามปิ้นไปชิมกันค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราจะมาชิมอาหารแบบไทยลื้อตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ฝนนะคะ คนพื้นถิ่นที่จะมาแนะนำสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ฝนคะถ้าจะกินแบบชาวไทยลื้อเมืองมางเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างคะช่วยแนะนำหน่อย ของเราก็จะมีจอผักกาดนะคะจอผักกาดตัวนี้คืออั นนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ เราจะใส่น้ำพริกนะคะลงไปในนั่นเลยน้ำพริกนี่เราจะเอาไปคั่วให้หอมๆก่อนนะคะ อันนี้น่าสนใจมาก ค่ะ อันนี้เขาเรียกแกงกระด้างนำขาหมูนี่ไปนึ่งนะคะ น้ำนี่จะหยดลงไปในตรงถังด้านล่างที่เรารองไว้นะคะ ค่ะ เราก็นำน้ำมาปรุงนะคะ แล้วก็นำไปคั่ว คือจะแห้งแล้วก็จะเป็นแบบเกาะติดกันแบบ ค่ะ นี้เลย ต้องไปใส่ตู้เย็น อ๋อต้อง ค่ะ ใส่ตู้เย็นก่อน ค่ะ นำมารับประทานมีอีกหนึ่งเมนูอันนี้ถ้ามาภาคเหนือไม่ทานไม่ได้นะก็คือ น้ำพริกหนุ่ม เดี๋ยวจะมาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติของแต่ละจานจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะมาดูของว่างอาหารว่างของชาวไทยลื้อกันบ้างนะคะ คุณพี่ขานี่คืออะไรคะ อันนี้คือข้าวแคบ ข้าวแคบคล้ายๆข้าวเกรียบหรือเปล่าอ่ะ ค่ะ ทำยังไงคะทำจากอะไร อ๋อทำจากแป้งข้าวเหนียวค่ะแล้วผสมกับน้ำเกลืออ ม แล้วก็มีงาด้วยแล้วก็เอามาราดบนเตาหุ้มด้วยผ้าเหมือนข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ อ๋อ อ่า เข้าใจ ราด แล้ว เป็นแผ่นๆเนาะ อ๋อ ถ้าเป็นแผ่นๆแล้วก็เอาไปตากแห้ง แล้วก็เอามา เอามาปิ้งย่างก็ได้ทอดก็ได้ค่ะ ปิ้งเสร็จแล้วนะคะนี่ก็จะกรอบๆนะคะ แล้วก็มีเกรียมๆสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงอร่อยคล้ายๆข้าวเกรียบค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะบางกว่า แล้วก็จะมีความเข้มๆมันๆมีรสชาติของงาด้วยนะคะ อร่อยเนาะสุดยอดเลยค่ะ มาถึงอีกหนึ่งชนิดค่ะของอาหารว่างหรือว่าของหวานพื้นถิ่นของชาวไทยลื้อนะคะ นั่นก็คือกะละแมไทยลื้อนั่นเองนะคะ คุณพี่ขากะละแมของที่นี่มีความแตกต่างจากกะละแมทั่วไปยังไงคะ ที่จะสดสะอาดแล้วก็ใหม่ แล้วก็เราจะไม่ใช้สารกันบูด โอ้นี่คือเอกลักษณ์ของกะละแมของชาวไทยลื้อนะคะ แล้วก็สีดำๆแบบนี้ก็มาจากกับมะพร้าวค่ะหวานมันใช่ค่ะหอมหวานมันแล้วก็นิ่มกำลังดี ใช่สุดยอดเลย มีหน้าล่ะคะพี่ๆที่มาร่วมทริปกับเราเนี่ยโอ้โหซื้อกันไปเป็นของฝากเนี่ยค่ะใส่ฉลอมเล็กๆ แบบนี้น่ารักมากๆ ซื้อกันไปเพียบเลยค่ะคุณผู้ชม สวัสดีครับฟิตไปด้วยกันวันนี้นะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์นักวิ่งเหมือนเดิมหมอเมย์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่ป๊อก เวลานักวิ่งเนี่ยวิ่งแล้วเกิดอาการเมื่อยล้าไปวิ่งแล้วปวดเมื่อยเนี่ยมันผิดปกติไหม ไม่ผิดเลยค่ะ อันนี้คือการตอบสนองของร่างกายหรือการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย อย่างนี้อันนี้ยกตัวอย่างคือสมมติพี่ป๊อกไปออกกำลังกายไปวิ่งมา 20 กิโลนะคะ กลับมาเนี่ย เมื่อย ยังไม่เมื่อยทันที ข้ามวัน ข้ามวันเพราะว่าเช้ามันต้องขึ้นโหทำไมเมื่อยจังเลย ครับ อันนี้เขาเรียกว่า DOMS ค่ะหรือ DOMS มันย่อมาจาก DOMS Delay Onset Muscle Soreness ครับผม ใช่ค่ะ มันจะอยู่ประมาณ 24 ถึง 48 ชั่วโมง ไม่มีความจำเป็นจะต้องเป็นวิ่งอย่างเดียวพี่ป๊อกยกเวทก็ได้ ก็ พี่ป๊อก ใช่ เคยไหมช่วงนี้ ใช่ พี่ป๊อกกำลังเทรนเวทถูกไหม ใช่ พี่ป๊อกยกเสร็จกลับมาอีกวันหนึ่งถึงได้เมื่อย ถึงเป็นฮะ ใช่ค่ะ แต่อาการพวกเนี้ยมันจะหายไปใน 48 ถึง 72 ชั่วโมง แปลว่า 2 ถึง 3 วัน อาการพวกนี้ก็จะเบาลงเรื่อย ครับ ๆ เราก็จะสามารถกลับไปเทรนใหม่ได้ ครับ การกลับไปเทรนใหม่ในหลังจาก 48 ถึง 72 ชั่วโมง อันนั้นน่ะ
คือสิ่งที่เราควรทำ ครับ เพราะร่างกายจะแข็งแรงขึ้นค่ะ ถ้าหลังจาก 72 ชั่วโมงไปแล้ว อาการมันเจ็บลดลงปวดลดลงอันเนี้ยปกติเราไปออกกำลังกายต่อได้ ครับ แต่ถ้าหากหลัง 72 ชั่วโมงไปแล้ว แปลว่า 3 วันผ่านไปคุณยังคงเจ็บอยู่ กล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นตรงบริเวณนั้นยังไม่ถูกฮีลิ่งที่ดีพอนะคะ เราอาจจะรอได้ถึง 1 สัปดาห์ ถ้าหากว่า 1 สัปดาห์และผ่านไปแล้วเนี่ย ถ้ายังไม่ดีควรจะไปหาหมอละหรือว่าไปพบแพทย์ดีกว่า กี่วันถึงจะคุณกลับมาออกกำลังกายใหม่ ก็ 3 วันผ่านไป 3 วันผ่านไปแต่ว่าเรานักวิ่งครับหมอเมย์จะยากมากที่จะวิ่งแล้วก็เมื่อยแล้วก็จะรอหาย ส่วนใหญ่เราจะวิ่งเลย วิ่งต่อเลยใช่ไหม โอเคไหม จริง ๆ มันสามารถทำได้ แต่เราจะต้องฟังร่างกายตัวเราเองค่ะ ว่ามันถ้าเกิดไปวิ่งปวดเมื่อยมันก็จะวิ่งได้สั้นลงเนาะแล้วก็อาจจะปวดมากขึ้น ทีนี้เราก็ต้องดูว่าเรามีการฟื้นหลังจากนั้นได้ดีไหม ถ้าฟื้นไม่ดีหรือมีแนวโน้มที่จะทำให้บาดเจ็บกลายเป็นบาดเจ็บเรื้อรังเนี่ยอันนี้ควรหยุด เพราะรู้ไหมว่าการบาดเจ็บที่ระยะสั้นๆ หรือเขาเรียก acute เนี่ยค่ะคือระยะเฉียบพลันเนี่ยประมาณตั้งแต่0 ถึง 7 วันเนี่ยรักษาหายได้ง่ายกว่า ถ้าเราทิ้งไว้เป็นเดือนๆ2-3 เดือนเนี่ยรักษายากละ ครับ ดังนั้นถ้ามีการบาดเจ็บหรือว่ามีอาการผิดปกติของร่างกายเนี่ย ให้รีบรักษา ให้ใจเย็นๆใช่อย่าเพิ่งไปซ้อมอย่าเพิ่งไปย้ ครับ ำนะคะ แต่นักวิ่งหลายคนพบการบาดเจ็บเฮ้ยต้องไปซ้ำเพื่อจะให้ ร่าง แข็ง กาย แรง เราไม่เหมือนกันไง บางคนเราเห็นน้องๆอ้าวอุ้ยเจ็บแป๊บเดียวหายแล้วก็วิ่งต่อ อัน แต่ นั้น เรา อันนั้น 20 อันนี้ 50อาจ ควร จะ จะพัก พักนิดนึง 50 สรุปได้ว่าดอมเป็นอาการ อันปกติ ปกติ ที่เกิดขึ้น ครับ ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าป้องกันไม่ให้เกิดดอมเป็นไปได้ไหมครับ เราสามารถป้องกันได้โดยการเรียกว่าการเทรนนิ่งที่น้อยๆ ไม่มากเกินไปเพราะว่าถ้าเราใช้กล้ามเนื้อหนักเกินเนี่ยมันจะดอมมากคือมันจะเจ็บไปทั้งตัว มันก็จะทำอะไรไม่ได้อาจจะบางคนอาจจะต้องพักแบบ5 วัน เพราะว่ามันยังเจ็บเยอะนะคะ ครับ ก็ค่อยๆ วางแผนโปรแกรมที่ไม่หนักซะจนเกินไป ให้ร่างกายมันสามารถฟื้นได้ใน 48 ชั่วโมงเราจะได้สามารถซ้อมได้ต่อในวันที่ 3 ก็วันนี้ต้องขอบคุณหมอเมย์มากนะครับที่มาแก้ไขปัญหาของนักวิ่ง สิ่งที่อยู่ในใจของนักวิ่งหลายคน พบว่าปวดเมื่อยจะได้ทราบกันสักทีว่านี่คือ Delay Onset Muscle Soreness ใช่เพื่อนๆที่บาดเจ็บนะคะก็รู้จักพัก แล้วก็รู้จักให้ร่างกายมันได้ฟื้นฟู อย่าท้อนะคะ แล้วก็กลับมาวิ่งด้วยกันใหม่ ขอให้พวกเราวิ่งกันอย่างมีความสุขตลอดไป และพวกเราจะฟิตไปด้วยกัน เย้ ตอนนี้นะคะเรามาตอบคำถามคุณผู้ชมกันนะคะ ซึ่งถามกันเข้ามาเยอะมากๆค่ะ คุณหมอคะเรายกมาบางคำถามนะคะคำถามแรกเลยค่ะ ใช้ไหมขัดฟันบางทีเลือดก็ติดออกมาด้วย ต่างกับการแปรงฟันแล้วเลือดออกไหมคะ อย่างแรกคุณผู้ชมที่ใช้ไหมขัดฟันอาจจะต้องทบทวน ค่ะ ว่าใช้ไหมขัดฟันถูกวิธีหรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งเนี่ยใช้ไหมขัดฟันผิดวิธีอาจจะบาดเหงือกได้ แล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนไหมขัดฟันเป็นชนิดที่มีขี้ผึ้งเคลือบ เพราะมันจะทำให้ลื่น ก็จะมีบอกไหมคะว่า มีครับมันจะเขียนว่า wax ค่ะ นะครับแล้วก็อันที่สองคือถ้าถูกต้องทุกอย่างมั่นใจแล้ว ให้ลองใช้ในบริเวณที่มีเลือดออกประมาณ1 อาทิตย์ เลือดก็จะหายไป บางท่านใช้แล้วมีเลือดออกแล้วก็หยุดใช้บางทีไม่ใช่บางที เพราะว่าใต้เหงื่ออาจจะมีคราบจุลินทรีย์อยู่ ค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยอาการอักเสบก็จะค่อยๆดีขึ้น ถ้าวันนี้เนี่ยเรามีไหมขัดฟันมาด้วยนี่จะให้คุณหมอทำให้ดูแล้วนะคะ ได้ครับได้ ค่ะคำถามต่อมาเหงือกร่นเป็นสาเหตุของเลือดออกตามไรฟันไหมคะ คือเหงือกร่นเนี่ยเกิดจากการแปรงแรง แล้วก็ใช้แปรงขนที่แข็งมากๆ แปรงเนี้ยฮะ ค่ะ ทีนี้เนี่ยการแปรงแรงเนี่ยก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเลือดออกได้ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องกลับไปทบทวนว่าเราแปรงถูกวิธีแล้วหรือยัง ค่ะ แล้วก็ลองปรึกษาคุณหมอเรื่องถ้ามีคอฟันสึก เศษอาหารลงไปติดบริเวณนั้นง่าย ก็อาจจะต้องอุดบริเวณคอฟันด้วยวัสดุอุดสีเหมือนฟัน ก็อาจจะเป็นสาเหตุได้เหมือนกัน ได้ นะคะค่ะ เรื่องของน้ำยาบ้วนปากบ้าง น้ำยาบ้วนปากช่วยในเรื่องของหินปูนไหมคะ จริง ๆ น้ำยาบ้วนปากเนี่ยเป็นตัวเสริมนะครับ ตัวเสริมเท่านั้นไม่ใช่ตัวหลักในการทำความสะอาดฟัน ไม่เหมือนที่เราเห็นทั่วไปคือบ้วนแล้วก็ออกมาทั้งก้อนนั้นมันไม่ใช่นะครับ วิธีการคือเราต้องแปรงให้สะอาดก่อน ทบทวนการแปรงฟันให้ดี ส่วนน้ำยาบ้วนปากจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ถ้าจะใช้ก็แนะนำให้น้ำยาบ้วนปากที่ผสมฟลูออไรด์ เพื่อฟันแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็อมน้ำเกลือค่ะ ช่วยให้ฟันแข็งแรงได้ไหมคะ จริงๆ เกลือเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการฆ่าแบคทีเรียทำให้เซลล์แบคทีเรียมันแตก ค่ะ ดังนั้นเนี่ยการอมน้ำเกลือเหมือนสมัยก่อน มันก็อาจจะช่วยฆ่าแบคทีเรียได้ แต่ว่า
อมน้ำเกลือก็ไม่สามารถอมแล้วหินปูนออกมาได้ หรือคราบจุลินทรีย์ออกมาได้ ก็ต้องกลับไปที่การแปรงฟันอย่างถูกวิธีอยู่ โอ้โห เพราะฉะนั้น ถ้ามีแบบว่าเจ็บเหงือกระบมเหงือกอาจจะอมน้ำเกลือได้ แต่ว่าก็เป็นตัวช่วยเสริมดีกว่า แต่ว่าความจริงแล้วคือขั้นตอนแรกเลยก็คือเรื่องของการแปรงฟัน ใช่ แล้วก็ต้องแปรงฟันอย่างถูกวิธีด้วย ใช่ วันนี้ค่ะคุณหมอ อยากให้คุณหมอสอนวิธีการแปรงฟันอย่างถูกวิธีค่ะ เพราะว่าหลายคนนี่ตอนนี้ตั้งใจดูมากๆเลยว่าแปรงอย่างไรให้ถูกวิธี การแปรงฟันอย่างถูกวิธีเรียกว่าการแปรงฟันแบบขยับอย่างเงี้ยฮะ ไม่ใช่ขยับตัวนะคะคือ ขยับ ขยับแปรงสีฟัน แล้วก็ ค่ะ ปัด ค่ะ นะครับ ยั โด ง ย ไง ใช้ คะ ข้อมือก็คืออย่างแรกเอาง่ายๆก่อนเราต้องหาขอบเหงือกให้เจอก่อนนะครับ หาขอบเหงือกอย่างเนี้ยเราหาขอบเหงือกตรงนี้ ค่ะ เราก็วางแปรงไว้ที่ขอบเหงือกนะครับแล้วก็ ค่ะ เอียงนิดนึง45องศาแล้วก็ขยับแล้วก็ปัดลง ปั มา ด ตำแหน่งละ 4-5 ครั้งเบาๆ เพราะเราหวังผลให้กำจัดคราบแผ่นคราบจุลินทรีย์ซึ่งเป็นขี้ฟันเราไม่ได้ถูอย่างนี้เพื่อจะเอาหินปูนออกเป็นไปไม่ได้ หินปูนต้องใช้เครื่องในการเอาออก ค่ะ ดังนั้นเนี่ยการขยับปัดเนี่ยบางคนคิดว่าไม่ออกหรอก ไม่สะอาด จงๆ หรือเปล่า สะอาดครับสะอาดผมก็แปรงแบบขยับปัดมาตั้งแต่อยู่ปีหนึ่ง ไม่ต้องแรงใช่ไหมคะ เบาๆแล้วก็ปัดขึ้นมา ข้างหน้านะครับถ้า close up มาตรงหน้าผมเนี่ยมันก็จะ ค่ะ วิธีการจับแปรงก็จะประมาณนี้นะครับ จับแปรงค่ะ จับก็คือจับให้ถนัดแล้วก็ขยับปัดนี่ผมใช้มือซ้ายปัด อันนี้คือแปรงสีฟันจำลอง ก็ นะ ปัด คะ นะครับปัดใช่อันนี้แปรงจำลองจริงต้องใช้แปรงขนนุ่มนะครับแล้วก็จับถนัดมือด้ามไม่ใหญ่จนเกินไป เพราะว่าบางท่านเนี่ยตรงนี้สะอาดหมดแต่ข้างในแปรงไม่ถึง เพราะว่ามัน เข้า ช ไม่ น ถึง เหงือกแล้วก็บางทีจะอาเจียน อาจจะต้องเปลี่ยนแปรงสีฟันเป็นแบบหัวเรียวนิดนึง ค่ะ นะครับถ้าตามไม่ทันก็สามารถไปค้นหาได้คือว่าการแปรงฟันแบบ ขยับปัด ใช้ข้อมือปัดนะครับ ฝากคุณผู้ชมเอาไว้นะคะ การแปรงฟันอย่างถูกวิธีค่ะ แล้วก็ไม่ต้องแปรงแรงนะคะ ก็จะช่วยรักษาสุขภาพของช่องปากแล้วก็ช่องฟันของเราได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมที่ยังมีคำถามคาใจอยู่ตอนนี้ก็สามารถส่งไปถามกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามให้ในแฟนเพจคนสู้โรคค่ะ และผู้โชคดีนะคะก็ติดตามรายชื่อได้ในแฟนเพจคนสู้โรคเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้ดีๆแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการคนสู้โรคสถานีรักสุขภาพแบบนี้ได้เป็นประจำค่ะ ทุกวันอังคารถึงวันศุกร์เวลา 15:05 น.จนถึงเวลา 15:30 น.วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามต้นอ้อลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ